สวัสดีนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาทำอาหารกันนะครับนี่ผมเอาเค้กมาแล้วผมเอา TNT มาครับผมไม่เอามาเลยครับเอาละมาทำกันเลยขั้นตอนแรกเราห้ามเอา TNT มาเด็ดขาดโอเคโชคร้ายแล้วสิเราต้องเอา TNT ลบไปได้ข้าวมาแล้วข้าวเสร็จแล้วน้ำตาลก็ราดน้ำลงไปกลายเป็นสโนว์บอลแล้วก็เอาไปอบได้อะไรได้ขนมปังผมต่อนะครับผมจะเอาฟักทองมานะครับแล้วก็อบซะพออบเสร็จแล้วก็จะได้พายมาครับฉันจะเอาทองมาแล้วก็เอาเหล็กมาแล้วก็มาอบด้วยกันเพิ่มยัดเข้าไปเลยโอ้ทองเหล็กฉันจะเอาวิเทอร์มาอย่าทำร้ายฉันเลยนะน้ำตาลมาแล้วก็เอาโกโก้มากินซะฉันไม่กินหรอกฉันเรียงโอเคขอบใจมากเลยต่อไปฉันได้คุกกี้มาแล้วมาอร่อยจริงๆเลยนะขอบใจนะเพื่อนไม่เป็นไรต่อไปฉันสินะเอาไข่นี่มาไข่หมูมาได้หมูมาแล้วฆ่ามันเนี่ยตายเป็ดนี่พอเอาหัวแกไปเลยต่อไปผมเอาเค้กมานะครับนี่เอาไปอบเอาทำไมได้ทานมาแล้วครับเนี่ยงงผมต่อนะครับจะเป็นหมูแต่ผมก็ทำได้นี่ใส่แขนตัวเองไปแล้วก็ใส่เนื้อซอมบี้กับกระดูกลงไปแล้วก็เราจะได้เป็นขนมปังไหมแล้วนี่สกปรกจริงๆเลยนี่กินแป๊บอร่อยต่อไปฉันจะเอานี่น้ำยานี่มาโอ้ยเอานักเรียนมาดูเกตกันทำไมผมได้เกรดไม่ดีล่ะแน่ฮ้ยอะไรของเธอนะได้อีก็อี